ขบวน 985 นะครับ รถพิเศษสินค้าครับจะจอดรับสินค้าที่ราชบุรีนะครับ เมื่อกี้โดน171แซงที่นครชุมครับ GA 4538ทำขบวนนะครับใช้รถอย่างนี้ครับก็ดีนะครับโอรส3นี่เขาต่อได้ไหมเขาต่อนะผ่านรู้เรื่องพี่เพราะเป็นนี่ไงน่าจะเป็นปลาร้านะครับนี่มันมีขอบจับเดียวกันถูกไหมขอบเรียบร้อยครับจอดอีกทีก็ที่เพชรบุรีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ